ค่ะเวทีวันนี้กำลังขึ้นลำโพงอยู่นะคะกำลังตั้งลำโพงกำลังขึ้นลำโพงนะก็ใช้รอกดึงนะคะลำโพงใหญ่ก็ตั้งข้างล่างนะลำโพงเล็กมอนิเตอร์ก็ตั้งข้างบนนะคะเขาใช้รอกดึงนะเราก็ว่าเขาจะขึ้นได้ยังไงเนาะเขาใช้รอกดึงมัดใส่โซ่แล้วก็รอกดึงนะคะคืนนี้นะคะอ๋องซาวนะคะนักร้องก็มาแล้วนะคะหมอลำมาแล้วนะเมรัยไหทองคำนะคะวันนี้พบกันที่หน้าโรงเรียนชัยวานหนองบัวชัยวานพิทยาสันนะคะบ้านชัยวานนะคะติดถนนเลยถนนใหญ่นะคะมาง่ายนะคะอ๋องซาวเวทีตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังเช็คเครื่องเสียงเช็คเวทีอยู่นะคะรถหมอลำก็มาแล้วนะคะขึ้นไปแล้วคอนวอยขึ้นไปแล้ว